เสียงโตครับผมตัวนี้ติดสองท่อครับจามนดำครับผมเช้านี้จัดให้แต้มแรกครับแต้มไม่สำเร็จครับเจ้ามนดำออกไล่คนอ่อนครับวันนี้ติดคอด้วยครับสงสัยก้มไปจิกครับเข้าคอป่ากำลังถ่ายคนครับตัวนี้แต่ก็ใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมงครับตัวนี้จะลง